ที่ไหนมีศรัทธาและความเชื่อที่นั่นมักจะมีเรื่องเล่าลี้ลับซ่อนอยู่เสมอพุทธศาสนิกชนไปที่ไหนกันหมดก็ไม่รู้แม้แต่จังหวัดที่เล็กที่สุดของประเทศไทยก็เช่นกันเราจะไปตามรอยตำนานที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปปั้นนางยักษ์ที่จมหายอยู่ใต้แม่น้ำเป็นเวลานับร้อยปีได้ทุกเรื่องค่ะเรียนหนังสืออยากจะสอบเข้าเรียนก็มาบอกแม่พุทธรูปวัดบนเขาที่เชื่อกันว่าเป็นพระกินคนหรือจะเป็นวัดที่เคยเกิดสมรภูมิครั้งใหญ่ซึ่งเราเชื่อกันว่าวิญญาณนักรบยังคงเฝ้าฆ่าอยู่จนถึงทุกวันนี้หรือแม้แต่หนึ่งในตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดก็ยังแฝงอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเช่นกันและนี่เป็นอีกด้านหนึ่งในตำนานของจังหวัดสมุทรสงครามสวัสดีครับทุกคนครับและนี่คือ Go and Go นะครับเวอร์ชั่นพิเศษนะครับเราจะไปเดินทางนะครับเรียกว่าตามรอยตำนานในจังหวัดสมุทรสงครามในหลายๆที่ที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเคยรู้จักแต่ไม่รู้ว่าสถานที่เหล่านี้มีตำนานเบื้องหลังซ่อนอยู่นะครับนี่คือจังหวัดสมุทรสงครามครับไปดูกันตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนางตะเคียนนะครับวัดนางตะเคียนเนี่ยก็จริงๆมันอยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลองแล้วก็แม่น้ำนางตะเคียนใหญ่ที่นี่จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นวัดปกตินี่แหละที่ทุกคนมาทำบุญไหว้พระนะครับขอพรอะไรกันแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่เขามีตำนานนะครับที่เล่าขานกันอยู่ครับเกี่ยวกับยักษ์แม่ใหญ่ขอเชิญไปฟังครับสถานที่แรกนะครับที่นี่คือวัดนางตะเคียนที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า400กว่าปีมาแล้วนะในอดีตขึ้นชื่อเรื่องของความเฮี้ยนใครต่อใครก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามานะครับเพราะว่าในวัดเนี่ยมีต้นตะเคียนอยู่2ต้นซึ่งชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่จนกลายเป็นที่มาของชื่อวัดนางตะเคียนแต่เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดของที่นี่ครับคือตำนานยักษ์แม่ใหญ่ฮะยักษ์แม่ใหญ่คือรูปปั้นของนางยักษ์อุ้มลูกที่ตั้งอยู่ในวัดซึ่งเป็นรูปปั้นที่เคยจมอยู่ใต้แม่น้ำนานนับร้อยปีเลยทีเดียวนะตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะครับเดิมรูปปั้นนางยักษ์เนี่ยเคยตั้งอยู่บริเวณริมตลิ่งบริเวณบันไดทางขึ้นจากแม่น้ำคู่กับรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณแต่เมื่อเวลาผ่านไปน้ำก็ค่อยๆกัดเซาะตลิ่งจนรูปปั้นนางยักษ์เนี่ยค่อยๆจมหายลงไปในแม่น้ำครับตอนนั้นเนี่ยก็สามารถกู้คืนมาได้แค่รูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณเท่านั้นส่วนรูปปั้นของนางยักษ์ก็หายไปและไม่มีใครพบเห็นอีกเลยจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2551มีชาวบ้านคนหนึ่งฝันเห็นนางยักษ์มาบอกว่าตนจมอยู่ใต้แม่น้ำและรู้สึกหนาวมากๆอยากขึ้นมาจากน้ำหลังจากนั้นครับเขาก็เลยจ้างนักประดาน้ำให้ลองลงไปดูและปรากฏว่าพบรูปปั้นนางยักษ์จริงๆครับแต่สิ่งที่แปลกคือตอนแรกไม่ว่าจะใช้เครนมายกยังไงก็ยกขึ้นมาไม่ได้ครับจนเขาต้องมีการทำพิธีบวงสรวงก่อนถึงจะยกขึ้นมาได้สำเร็จโดยรูปปั้นที่นำขึ้นมาได้อยู่ในสภาพที่เหลือเพียงลำตัวอุ้มลูกแต่ไม่มีศีรษะครับซึ่งภายหลังเนี่ยก็มีช่างมาช่วยกันปั้นศีรษะใหม่ให้กลายเป็นรูปปั้นนางยักษ์แม่ใหญ่ในแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันแล้วก็ยังมีเรื่องเล่าปากต่อปากอีกว่าในยามค่ำคืนบางคนที่เดินผ่านวัดอาจจะเห็นเงาร่างของยักษ์แม่ใหญ่เดินอยู่รอบๆวัดนอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าหากใครมากราบไหว้ท่านแล้วอธิษฐานขอโชคลาภหรือขอลูกมักจะสมหวังตามที่ตั้งใจไว้ซึ่งแน่นอนว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็ต้องแวะมาสักการะท่านกันสักหน่อยข้างหลังคือแม่น้ำแม่กลองครับเนี่ยพวกรูปปั้นเสืออะไรที่เขาเอามาถวายกันนะครับตรงนี้เยอะมากเลยนะนี่องค์แม่ใหญ่ที่เขามาไหว้นะก็คือเป็นยักษ์ที่อุ้มลูกเนี่ยเด็กกลัวแบบเด็กมากไม่กล้าเข้าใกล้ร้องไห้ต้นอันนี้ต้นไม้ต้นสะตือต้นเก่าแก่โบราณเลยเมื่อก่อนเคยล้มไปพาดศาลาท่าน้ำเนี่ยนี้เขาตัดกิ่งตัดอะไรขึ้นพอรุ่งเช้าก็ตั้งขึ้นมาตามเดิมยืนขึ้นมาได้ตามเดิมแต่ตอนนี้มันมาแล้วอะอันนี้คือเขาเล่ากันมาแบบนี้พ่อแม่เล่าพ่อท้าวเวสสุวรรณกับแม่ใหญ่เนี่ย
เราก็จะไหว้ไก่เป็นมั่งไก่ต้มมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราหายไก่ตัวก็มาไหว้แล้วแก้บนอะไรพวกเนี้ยแล้วตอนหลังก็เลยมาเป็นอะไรเป็นไก่ปูนมั่งอะไรเงี้ย ไก่ก็คือเอามาถวายแก้บน ค่ะ ส่วนเสือคือเอามาแก้ปีชง แก้ปีชง อันนี้คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เป็นองค์แรกของสมุทรสงครามตรงนี้ครับ โอ้โหผมชอบจุดโฆษณาตรงนี้ที่สุดแล้วตรงที่เขียนว่ารำขอพรรำแก้บนนะอันนี้เป็นบิสเนสของเขานะครับจริงๆนี้ผมโฆษณาให้ฟรีเลยแล้วกันเพราะว่าเขามีไลน์ ID ต่ออยู่ก็คือใครที่มาบนนะว่าจะถวายการรำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีเป็นแบบนี่ฮะเราสามารถติดต่อไปได้ให้เขามารำแก้บนให้ผมบอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดที่เล่าเนี่ยครับเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแล้วก็ตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะฮะแต่ส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ได้มาขอพรแล้วมันรู้สึกสบายใจขึ้นมันทำให้รุ่งเรืองหรือได้สิ่งที่ขอเนี่ยจะมาแก้บนอะไรก็ไม่ผิดและนี่คือวัดแม่ตะเคียนแห่งจังหวัดสมุทรสงครามครับโอเคครับอันนี้เรามาอีกวัดหนึ่งนะครับที่นี่นะครับเป็นโบราณสถานวัดเขายี่สานนะครับแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วยต้องบอกว่าตำนานของที่เนี่ยคือเรื่องของพระกินเด็กครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าขานต่อๆกันมาแล้วก็จริงๆมันมีหลายทฤษฎีนะครับของเรื่องเล่านี้ว่ามันมาจากไหนเพราะฉะนั้นไปฟังตำนานของวัดนี้กันครับ วัดเขายี่สานนะครับเป็นวัดบนเขาเพียงแห่งเดียวในจังหวัดสมุทรสงครามครับว่ากันว่าวัดแห่งนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่สิ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้ครับมีชื่อเสียงมากกว่าความเก่าแก่ก็คือตำนานลี้ลับของพระกินคนครับเรื่องเล่ามีอยู่ว่านะครับในอดีตเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งขึ้นมาเล่นอยู่บริเวณวัดตามลำพังจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาครับพระภิกษุในวัดได้ยินก็รีบวิ่งออกมาดูแต่กลับพบว่าเด็กหายไปเหลือเพียงเสื้อผ้าทิ้งเอาไว้และเมื่อคนเข้าไปดูภายในอุโบสถเนี่ยครับก็พบว่าบนพระพุทธรูปมีรอยสีแดงตรงริมฝีปากคล้ายกับเลือดเขาก็เลยตีความกันว่าพระได้กินเด็กเข้าไปแล้วซึ่งเขาก็ว่ากันว่านะครับเคยมีคนเอาตะปูเนี่ยมาตอกปิดปากพระพุทธรูปเอาไว้เพื่อไม่ให้ท่านกินใครได้อีกแต่ตอนนี้ถ้าเราไปดูใกล้ๆนะครับก็ไม่ได้พบเห็นร่องรอยของตะปูแต่อย่างใดนะฮะและจากเรื่องที่เล่าไว้เนี่ยครับหลายคนรวมถึงเราเองเนี่ยก็อาจจะสงสัยเหมือนกันว่าในเมื่อพระพุทธรูปเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะทำร้ายคนได้ยังไงใช่ไหมมันก็เลยมีคนบอกว่าหรือจริงๆแล้วไม่ใช่พระที่กินคนจริงๆหรอกแต่อาจเป็นพวกผู้ใช้มนต์ดำหรือว่าสิ่งชั่วร้ายครับเอาง่ายๆคือคนเล่นของนั่นแหละที่แฝงตัวมาในคราบพระมาหลอกลวงและพรากชีวิตผู้คนบางคนนะครับก็เชื่อทฤษฎีนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลายๆคนก็เชื่อนะครับว่ามันเป็นกุศโลบายของผู้ใหญ่ครับที่เอาไว้หลอกไม่ให้เด็กๆเนี่ยขึ้นมาเล่นบนเขานี้โดยลำพังเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับแถวนี้มีงูเยอะครับและอันตรายด้วยครับรวมถึงปากท่านเป็นสีแดงเนี่ยเพราะว่ามีคนเอาสีมาแต้มนั่นเองนะซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยเหตุผลสุดท้ายเนี่ยอาจจะดูเป็นไปได้มากที่สุดแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าเรื่องจริงๆแล้วที่นี่เป็นยังไงนั่นแหละครับคือเรื่องเล่าทั้งหมดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูแต่อย่างที่เล่าฮะบางทีก็เป็นกุศโลบายอาจจะไม่อยากให้เด็กขึ้นไปข้างบนก็ได้ให้เด็กกลัวอะไรอย่างเงี้ยหรือทฤษฎีที่2ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเวลามันมีคนที่เชื่อเรื่องแบบไสยศาสตร์จริงๆก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะทำอะไรที่มันดูอันตรายขนาดนั้นนะมันเป็นเขาขึ้นมานะแต่เป็นเขาที่ไม่สูงมากนะฮะแล้วบรรยากาศคือนี่ดูสิโอ้ตั้งคืนใช้ได้นะฮะนี่ขนาดกลางวันนะครับเนี่ยวัดค่อนข้างขลังใช้คำว่าขลังเพราะว่ามันมีความเก่าแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างที่บางจุดอาจจะดูเหมือนพังนะครับแต่แบบโหคนลุกอยู่ทุกคนเห็นนี่นะฮะเส้นนี้ไม่ใช่สายไฟนะครับสายสิญจน์เด้อสายสิญจน์นะทุกคนโอ้มันไม่ธรรมดาเนี่ยแล้วที่ไม้พิงนะคือพัดท่านจะนั่งสวดอยู่โน่นพอดีมันยุบไปประมาณ30 ปีมาฟื้นฟูอีกทีวันที่3 เมษายนทุกปีเนี่ยที่ทำบุญเก่า100 กว่าปีที่แล้ว
พี่เป็นคนดูแลที่นี่เหรอครับ ใช่ครับที่ โอ้ ก็จะเปิดเย็นก็จะมาปิดให้ประมาณ5 โมงครึ่งก็ปิดแล้วไม่มีคน โอ้แต่ตอนนี้ปากไม่ค่อยแดงแล้วใช่ไหมครับ มันไปตามกาลเวลาก่อนจะแดงกว่านี้ เมื่อก่อนแดงกว่านี้ใช่ไหม ก็เป็นพักกินเด็กไง แล้วมันจริงไหม ไม่จริงนะเป็นกุศโลบายหลอกเด็กเพราะสมัยก่อนแถวเนี้ยงูมันเยอะไงคือไม่ให้หลอกเด็กไม่ให้เด็กขึ้นมาเป็นกุศโลบายหลอกเด็กไม่ให้เด็กขึ้นมาเพราะสมัยก่อนเนี้ยงูมันเยอะมีเยอะมากถูกเดินไปหน่อยเยอะก็จะเหยียบมาแล้วสมัยก่อนเยอะ ผมชอบมากนะครับ คือ เวลาเอาไปถามเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลว่าแบบเนี่ยตำนานเนี่ยจริงไหมอย่างเงี้ย ผมชอบนะเขาก็บอกชัดเจนว่า เป็นกุศโลบายไม่จริงหรอกเพราะว่าพระที่ไหนจะมากินเด็ก มันก็ใช่นะถ้าตาม common sense แล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ทำบุญเก่านะฮะนี่เป็นไม้ฮะแล้วก็เขาบอกว่าช่วงวันที่13 เมษาคือวันแรกของสงกรานต์วันเดียวเนี่ยเขาจะมีการทำบุญที่นี่กันก็เป็นไม้หมดเลยฮะเนี่ยเมื่อกี้พี่เขาเล่าว่าใน3 สมุทรเนี่ยครับสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ยที่นี่เป็นเขาลูกเดียวนะครับใน3 สมุทรแล้วก็บอกวิหารเนี่ยก็คืออยู่จุดที่สูงที่สุดของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่โบสถ์ค่ะ คือเมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า คือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นทะเล แล้วก็จะมีการเหมือนค้าขายทางเรือสำเภาอย่างเงี้ย แล้วเดาว่าจีนอ่ะเขาขอพวกเครื่องสังคโลกมา แล้วก็ทีเนี้ยเกิดเรือแบบอับปาง ของต่างๆก็เลยหล่นไปใต้ทะเลใช่ไหมคะ แต่พอสร้างวัดขึ้นมาเขาก็เหมือนเอาพวกเครื่องสังคโลกอ่ะขึ้นมาแปะตรงหน้าบ้าน เป็นเศษๆอยู่ที่พังๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดู โอเค นี่ครับแปะอยู่ข้างบนฮะอ๋อนี่ก็เป็นชามก็คือมาแปะตรงนี้เลย ตรงนี้ในอุโบสถนะครับที่เมื่อกี้เรามีการพูดถึงนะครับ ชาวจีนโลสัมภาระศิลปะที่แปะอยู่ตรงหน้าต่างอุโบสถเนี่ยก็เป็นแบบจีนนะครับนี่เขาบอกที่นี่งูเยอะก็เลยมีเป็นรูปปั้นงูเฝ้าฮะข้างในมีถ้ำนะครับเป็นถ้ำพระพุทธไสยญาติเขาบอกว่าเป็นหันเสียนไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่แปลกและเป็นปริศนาคือทรงมีนิ้วพระบาทเพียง9 นิ้วสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างไว้ตั้งแต่อยุธยาตอนปลายไหนเอ่ยจริงด้วยมีพระบาท9 นิ้วนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9หายไปนิ้วหนึ่งถ้าไม่บอกเราก็คงไม่มีใครมาสังเกตหรอกโอ้โหวัดเดียวฮะเราได้เห็น2 ตำนานเลยนะครับพระพุทธรูปที่เป็นตำนานพระกินเด็กกับพระพุทธรูปที่มีพระบาทนะครับเป็นนิ้วพระบาทแค่9 นิ้วแล้วก็มีการไปเชื่อมโยงกับอีกวัดหนึ่งด้วยเพราะว่ามี11 นิ้วโอ้น่าสนใจฮะนี่แหละครับเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าระวังถ่ายติดอะไรนะ ถ่ายติดอะไรล่ะไม่มีใครรู้ว่าถ่ายติดอะไรนะครับโอเคไปวัดนี้ผมเคยมาแล้วนะครับนี่คือวัดบางกุ้งนะฮะก็จริงๆต้องพูดว่าไงดีอ่ะวัดนี้ครับมีประวัติที่น่าสนใจคือจริงๆแล้วที่เนี่ยเคยเป็นอารมณ์ประมาณว่าสนามรบของไทยกับพม่ามาก่อนนะแล้วก็จะมีคนที่เจอเรื่องแปลกๆครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเล่าแหละนะฮะแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปฟังครับวัดบางกุ้งนะครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมาจากโบสถ์ปรกโพนะฮะ
เป็นอุโบสถที่ถูกรากไม้มงคลเนี่ยขึ้นปกคลุมอย่างน่ามหัศจรรย์มากนะฮะซึ่งด้านในเนี่ยครับเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อนินมณีนะท่านเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และให้โชคลาภมากๆนะครับและแน่นอนนะว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีเรื่องเล่าลี้ลับมากมายเพราะว่านอกจากจะเป็นวัดแล้วเนี่ยครับในอดีตสถานที่อย่างนี้ยังเคยเป็นค่ายทหารโบราณที่มีชื่อว่าค่ายบางกุ้งอย่างในช่วงหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะครับพระเจ้าตากสินเนี่ยเคยนำทัพมารบกับทหารพม่าจนชนะที่นี่และหลังจากนั้นค่ายบางกุ้งเนี่ยก็ถูกทิ้งร้างไปนับร้อยปีครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในวัดถึงมีรูปปั้นของนักรบอยู่มากมายและหลายๆคนก็เชื่อว่าแต่ละรูปปั้นมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่จริงๆนะฮะมีเรื่องเล่านะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยบางคืนคนแถวๆนั้นน่ะจะได้ยินเสียงฟันดาบดังไปทั่วเลยเหมือนกำลังมีสงครามทำให้หลังพระอาทิตย์ตกไม่มีใครกล้าออกไปไหนตอนกลางคืนหรือบางคนก็ว่ากันว่าเห็นรูปปั้นเหล่านี้ขยับได้เหมือนกับมีชีวิตอยู่และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่าทั้งหมดของวัดนี้นะครับเพราะว่าด้านหลังของอุโบสถมีศาลแม่นางไม้มนทาทิพย์โดยหนึ่งในเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกนะครับก็คือเคยมีคนมาทำบุญที่วัดช่วงเย็นแล้วจู่ๆก็เห็นผู้หญิงสวมชุดไทยเรียกให้เข้าไปทำบุญแต่พอเดินตามไปด้านหลังโบสถ์กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับและที่น่าตกใจก็คือชุดของรูปปั้นแม่นางไม้ในศาลเนี่ยเป็นชุดเดียวกับผู้หญิงคนนั้นที่ใส่อยู่ไม่มีผิดเลยซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้แน่นอนครับว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าต่อๆกันมาแต่ที่แน่ๆครับครั้งหนึ่งที่นี่เคยเกิดการสู้รบและมีคนตายนับไม่ถ้วนจริงๆมาก่อนผมพูดตรงๆนะถ้าคนจะหลอนที่นี่มันก็ไม่แปลกเพราะว่ามันมีป้อมแล้วมันมีหุ่นเนี่ยฮะที่เขาสร้างเอาไว้เนี่ยอยู่เต็มไปหมดบางทีคนมาดึกๆมึนๆแล้วที่เขาบอกว่าเห็นเป็นคนลบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเยอะมันก็ไม่แปลกปะเพราะว่ามันมีหุ่นเยอะขนาดเนี้ยเนี่ยทุกคนก็ลองนึกภาพว่าเราเดินมาเที่ยวตอนกลางคืนสิ และเห็นคนยืนเยอะๆอย่างเงี้ยเราอาจจะแยกไม่ออกก็ได้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรตรงนี้ก็จะเป็นโชว์เขาเรียกว่าน่าจะเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยมีท่าต่างๆเยอะมากครับเป็นศิลปะการต่อสู้แต่สำหรับชาวต่างชาติผมว่าอย่างนี้มาดูน่าสนใจนะเพราะว่ามันได้เห็นท่าต่างๆด้วยเนี่ยรูปปั้นเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะฮะว่าเนี่ยย่อเข่าพระสุเมนมีปักษาแหวกลังก็คือเป็นชื่อท่านะครับเป็นชื่อท่าของแม่ไม้มวยไทยปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับเฝ้าอยู่ที่นี่ด้วยส่วนใหญ่คนก็จะมาขอนะครับโชคลาภเงินทองนะครับกับปู่โสมบริษัทนี้ก็ตามมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับนี่ไทยแดน669ได้ไทยอิน2 รอบแล้วนะอย่าลืมไปจ้างกันนั่นแหละฮะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวัดบางกุ้งครับจริงๆนี่ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นวัดที่เป็นที่นิยมเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของสมุทรสงครามด้วยนะครับคือคนจะมาเที่ยวกันเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปมาไหว้พระมาขอพรนะครับแต่ว่านี่ก็คือเราก็เล่าอีกตำนานแล้วกันเรื่องเล่าครับซึ่งแน่นอนครับไม่มีอะไรการันตีว่าเรื่องเหล่านี้คือเรื่องจริงนะฮะเป็นเพียงเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมานะแต่ว่า storytelling กับตำนานเหล่านี้มันทำให้สถานที่มันดูน่าสนใจขึ้นเท่านั้นเองนะทุกคนโอเคครับตำนานสมุทรสงครามยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเราจะพาทุกคนไปดูกันต่อไปโอเคครับตอนนี้เรามาที่วัดบางแคน้อยนะครับจริงๆต้องเล่าก่อนว่าที่นี่ไม่ได้มีตำนานหลอนๆอะไรนะแต่ว่ามันมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับวัดนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกันนะว่าในสมัยก่อนนะครับเขาเคยสร้างโบสถ์บนแพอยู่กลางน้ำฮะก่อนที่จะมาทำใหม่ปุ๊บมาอยู่บนบกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลกันดีกว่าว่าเป็นยังไงสถานที่ต่อมานะครับเราอยู่กันที่วัดบางแคน้อยครับถ้าดูจากบรรยากาศแล้ววัดนี้ไม่ได้ดูมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกอะไรนะฮะแต่จริงๆแล้วนะครับที่นี่มีเรื่องลี้ลับที่เขาเล่าต่อๆกันมาครับต้องย้อนกลับไปในสมัยอุโบสถหลังเก่าของวัดครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับอุโบสถสร้างอยู่บนแพที่ผูกไว้กับต้นโพริมแม่น้ำเคยมีเรื่องเล่านะครับที่ว่ามีคนเห็นพระรูปหนึ่งครับโผล่ขึ้นมาจากน้ำซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าท่านคือใครและโผล่ขึ้นมาได้ยังไงและช่วงกลางคืนก็มีเสียงสวดมนต์มาจากด้านในอุโบสถทั้งที่ไม่มีพระอยู่เลยครับ
ซึ่งปัจจุบันครับอุโบสถหลังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีให้เห็นแล้วนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยสร้างใหม่อยู่หลายครั้งจนมาเป็นหลังที่อยู่บนบกแบบที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะและก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอุโบสถหลังเก่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่บนแม่น้ำแม่กลองครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับมากมายนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าบางคืนเนี่ยจะมีคนได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมหรือว่าเสียงคนกำลังคุยกันมาจากริมน้ำครับทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครอยู่เลยซึ่งเขาก็เชื่อกันนะครับว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อนของคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำและพวกเขาเนี่ยก็ยังคงวนเวียนไม่ไปไหนและก็ไม่ได้มีแค่วิญญาณธรรมดาด้วยนะแต่เขาเชื่อกันว่าในแม่น้ำยังเป็นที่อยู่ของเหล่าผีพรายซึ่งผีพรายมักจะปรากฏในรูปแบบของผู้หญิงหรือไม่ก็เป็นดวงไฟเรืองแสงลอยอยู่บนน้ำและมักจะอยู่ในคลองหรือแม่น้ำที่มีผู้เสียชีวิตอยู่เยอะด้วยครับซึ่งความเชื่อนี้ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าคนไทยในสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้แม่น้ำเป็นหนึ่งในเส้นทางสัญจรกันอยู่แล้วรวมถึงแม่น้ำแม่กลองเนี่ยยังเป็นหนึ่งในเส้นทางที่สำคัญในสงครามหลายครั้งด้วยและนั่นแหละครับคือข้อมูลของที่นี่ก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเพราะบางคนมาเที่ยวเนี่ยเพื่อมาดูนะครับโบสถ์ไม้ที่อยู่ข้างบนด้วยนี่คือโบสถ์นี้ก็คือข้างในเป็นไม้แต่ว่าตอนนี้พระทำวัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่เห่าลูกอันนี้มาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะตอนนี้หมาเห่าผมใหญ่เลยฮะทั้งที่ผมไม่ทำอะไรผิดไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเห็นอะไรตรงนี้ครับคือริมแม่น้ำแม่กลองครับเรื่องเล่านี้ก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นตรงไหนโซนไหนของแม่กลองแต่ว่ามันก็เป็นตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมาครับเป็นความเชื่อจริงๆแล้วมันก็มีหลายเหตุผลเนาะถ้าให้ผมนึกเป็นกุศโลบายด้วยตัวเองเนี่ยผมก็คิดว่าการที่มีเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อดวงวิญญาณเกี่ยวกับน้ำเนี่ยเขาอาจจะต้องการไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้น้ำในช่วงมืดๆนะครับช่วงมืดๆก็หมายความว่าอะไรถ้าเกิดพลาดตกลงไปใช่ไหมก็จะจมน้ำนั่นไงพอมันมีเรื่องเล่าผีพรายอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะหรือว่าไม่ให้คนสุ่มสี่สุ่มห้าแบบลงไปในน้ำอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเป็นเรื่องของเซฟตี้ด้วยอันนี้ก็คิดเอาเองนะเฮ้ยตอนแรกคิดว่าบนนี้เป็นแท่นนี่เป็นแท่นลอยน้ำเนี่ยมันงนเงินนั่นเนี่ยต้องบอกว่าแม่น้ำแม่กลองนี่เป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ทั้งสองฝั่งครับส่วนใหญ่รอบๆนี้จะมีวัดมีบ้านอยู่ริมน้ำมีวิถีชีวิตนะครับของชุมชนนะฮะมานี่มาโอ้ยมาใกล้ๆก็มาเห่าดิเป็นวัดที่สงบมากนะครับเพราะว่าพุทธศาสนิกชนไปที่ไหนกันหมดก็ไม่รู้ตกใจได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เป็นเสียงจากมือถือฮะตกใจทำวัดเสร็จพอดีนะครับก็หลวงพี่ก็บอกว่าเข้าไปดูได้แล้วครับในตัวโบสถ์สวยมากนะเห็นจากข้างนอกคือข้างนอกเนี่ยเขาทำครอบใช่ไหมครับแต่ข้างในเป็นไม้นะโอ้ยสวยจริงบนเนี่ยเขาแกะสลักไม้ครับแล้วก็น่าจะใช้หลายแผ่นนะแล้วก็เอามาต่อประกอบกันแต่แบบสวยมากจริงพูดได้ไหมครับว่าโบสถ์นี้สวยมากเป็นไม้แบบสวยเลยแล้วก็เดี๋ยวที่สุดท้ายนะครับที่เราจะไปกันครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่สุดของแม่กลองแล้วครับนั่นก็คือตลาดน้ำนั่นแหละครับจริงๆตลาดน้ำนี่ก็เป็นที่เที่ยวที่แบบฮิตมากของนักท่องเที่ยวนะทั้งชาวต่างชาติคนไทยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีตำนานที่อยู่แบ็กอัพเบื้องหลังอีกทีนึงนะก็เป็นเรื่องเล่าลือที่เขาเล่าลือกันนะฮะซึ่งแน่นอนครับเรามาช่วงกลางวันเย็นๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่คนที่มากลางคืนนี่สินะฮะแต่เนี่ยบอกก่อนมันเป็นแค่เรื่องเล่านะไม่ได้มีอะไรการันตีว่าเป็นเรื่องจริงฮะแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่ามันมีตรงไหนส่วนไหนมันคงไม่ได้หมายความว่าทั้งตลาดเนี่ยมีหมดนะฮะมันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะนั่นแหละเราไปดูกัน
และที่สุดท้ายฮะที่เรามาวันนี้ครับนี่คือตลาดน้ำอัมพวาวันนี้คนเยอะนะเพราะว่าเป็นวันหยุดพอดีก็ลืมคิดไปปกติเราไปที่ไหนคนน้อยหมดเพราะว่าเราชอบมาวันที่คนไม่ไปกันใช่โอเคที่นี่ตลาดน้ำนะฮะก็ปกติเขาจะมาช้อปปิ้งกันนั่งเรือเที่ยวกันดึกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนครับด้วยความที่รอบๆนี้มีบ้านเก่าๆอยู่เยอะด้วยมันก็เลยเป็นเรื่องเล่าแบบนี้ และใครจะไปคิดล่ะครับว่าที่เที่ยวขึ้นชื่ออย่างตลาดน้ำอัมพวาจริงๆแล้วก็ยังมีเรื่องเล่านะครับต่างๆมากมายนะครับซึ่งเป็นเรื่องลี้ลับแต่ต้องบอกทุกคนก่อนครับว่านี่เป็นเพียงเรื่องเล่านะครับนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับเขาก็เป็นชุมชนริมน้ำครับที่อยู่กันมานานแล้วบ้านไม้ที่เรียงรายอยู่ริมน้ำเนี่ยครับก็เป็นบ้านเก่าแก่ที่มีคนอยู่กันมารุ่นสู่รุ่นเพราะฉะนั้นครับชุมชนเก่าแก่แบบนี้ยังไงก็ต้องมีเรื่องเล่าลี้ลับครับเพราะอย่างเรื่องที่คลาสสิกที่สุดเลยครับคือเสียงฝีเท้าลึกลับยามค่ำคืนที่บางคนได้ยินเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ใกล้ๆบางคนก็เล่าว่าเป็นเงาดำของคนเดินผ่านไปอย่างเงียบๆแต่พอหันไปมองกลับไม่เจออะไรครับหรือบางตำนานครับก็เล่าว่ามีหญิงสาวชุดไทยโบราณมาปรากฏตัวให้เห็นแวบๆตามบ้านเก่าแก่ริมแม่น้ำก็มีเยอะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่บริเวณตลาดน้ำเท่านั้นนะแต่อัมพวาทั้งโซนเนี่ยยังมีเรื่องเล่าแนวนี้อีกเยอะมากจริงๆนะฮะแล้วทุกคนล่ะครับเคยมาเที่ยวอัมพวาแล้วเจออะไรแปลกๆหรือเปล่าแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าที่อัมพวาเนี่ยจริงๆแล้วมีเรื่องลี้ลับหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเยอะมากวันนี้วันหยุดของกินเพียบนะครับและแน่นอนนะว่ามันก็จะเป็นตลาดที่น่าเที่ยวอยู่เหมือนเดิมเนี่ยผมก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะเนี่ยว่ามีสะพานข้ามครับตลาดน้ำก็ยังคงเป็นตลาดน้ำอยู่เช่นเคยก็อย่างที่เขามีคนเล่าอะครับว่าที่เนี่ยมันเป็นบ้านเก่าๆเยอะนะครับแล้วก็บางทีคนมานอนโฮมสเตย์ก็ดึกๆก็เจออะไรแปลกๆจริงที่นี่ก็ถือว่ามีเรื่องเล่าเยอะผมก็เคยมาตอนกลางคืนนะมาตามดูหิ่งห้อยแล้วบรรยากาศตอนนั้นก็น่ากลัวเขาก็มีเรื่องเล่าของที่อัมพวานี่แหละเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าถามว่าในมุมสถานที่ท่องเที่ยวผมก็ถือว่าที่นี่เป็นสถานที่เที่ยวที่มีเสน่ห์มากครับเหมือนเดิมมีเสน่ห์มาเสมอมานะครับแล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามาทีไรก็ชอบนะของกินเยอะดีนะฮะก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวกันนะคือวันนี้เป็นวันหยุดแต่ผมรู้สึกว่ามันดูเหงากว่าสมัยก่อนมากๆครับเพราะจำได้ว่าเคยมาแล้วเรือมันเยอะกว่านี้เยอะเลยตอนนี้มันเหลือแบบน้อยมากทั้งที่วันนี้เป็นวันหยุดก็ถือว่าคนมาเยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ล้นมากเขายังมีฝรั่งอยู่บ้างและเนี่ยครับที่คนเห็นเนี่ยมันคือบ้านเก่านะเป็นบ้านไม้เก่าเยอะมากเลยแถวเนี้ยเรียบร้อยครับและนี่คือการตามรอยนะครับตำนานเรื่องเล่าต่างๆที่เกิดขึ้นในสมุทรสงครามต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทั้งหมดที่เล่าเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมาครับหลายๆเรื่องต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะครับไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องจริงตามประวัติศาสตร์แล้วก็แล้วแต่มีบ้างที่อ้างอิงนะฮะแต่ก็ไม่ได้จริงทั้งหมดนะแต่ว่ามันทำให้แต่ละที่มีเสน่ห์น่าสนใจขึ้นแค่นั้นเองฮะก็ถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วย และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลยเราไปครับใครมาเที่ยวสมุทรสงครามก็ของดีเยอะนะฮะอย่าลืมมากันบ๊ายบาย